สวัสดีครับคลิปนี้เอากล่องพับได้เดลีมารีวิวให้ชมนะครับตัวนี้เป็นโมโตซีรีส์ซึ่งจะเป็นสีดำเทานะครับค่อนข้างสวยผมเคยรีวิวอีกแบบไปแล้วที่เป็นสีเหลืองนะครับขนาดใหญ่มากตัวนั้นจะมี2รุ่นนะครับซึ่งสามารถใส่ของเปิดฝาเล็กได้นะครับสามารถเข้าไปชมในช่อง YouTube ได้ตัวนี้ต้องการขนาดไซส์เล็กนะครับมาไว้บริเวณที่เหยียบเท้าให้เด็กเหยียบนะครับแล้วเราสามารถพับและใส่ของได้สามารถเก็บได้นะครับแต่คิดว่าอาจจะไม่ได้เก็บก็เลยซื้อมารีวิวให้ชมนะครับตัวนี้อยู่ที่ราคาประมาณ500กว่าบาทนะครับสามารถเข้าไปดูสินค้าได้เลยตามลิงก์ใต้คลิปนะครับผมจะมาสั้นๆนะครับมาแกะให้ชมแล้วก็ประกอบให้ชมว่าส่วนประกอบจะเป็นยังไงบ้างตัวนี้ขนาดความจุ35ลิตรนะครับข้อมูลอื่นๆจะเป็นภาษาจีนนะครับมีคำว่าเดลีตรงนี้นะครับเท่านี้เลยโดยที่เขาแพ็คมาให้ในลักษณะที่พับมาแล้วนะครับกล่องก็เป็นภาษาจีนครับตัวสินค้าถูกแพ็คมาแบบนี้นะครับเราสามารถที่จะเก็บแบบนี้ใส่ถุงได้เหมือนเดิมโดยที่เขามาเป็นสีดำตัวนี้ผมเข้าใจว่าเป็นสีเทาแล้วก็สีดำผสมกันแต่ด้านนอกเป็นสีดำหมดเลยนะครับซึ่งการประกอบก็ง่ายมากครับเราสามารถที่จะเปิดฝานี่คือฝานะครับเปิดฝาออกมานี่คือฝาตัวฝาเขาก็ดูโอเคค่อนข้างที่จะดูแข็งแรงดีแต่ก็จะยวบนิดหน่อยบิดได้เล็กน้อยนะครับเป็นพลาสติกออกเหนียวๆนะซึ่งตัวฝาจะฝุ่นไม่ลงจะมีร่องก็จริงตัวนี้เป็นร่องนะครับตัวนี้ก็เป็นร่องแต่ว่าไม่ทะลุด้านล่างเข้าใจว่ากันน้ำได้แน่นอนนะครับตัวฝาแล้วก็ตัวผนังด้านข้างนะครับตัวนี้จะประกอบกันมาแบบนี้ดึงขึ้นมา4ฝั่งเลยนะครับแล้วเราต้องประกบตัวสลักเข้าหากันก่อนให้ดูใกล้ๆตรงนี้จะเป็นสลักมานะครับประกบเข้ากันแบบนี้ก็จะชิดกันนะครับแบบนี้เลยชิดกันแล้วนะครับประกบทั้ง4ด้านซึ่งฝั่งนี้ก็คือประกบกันเนี่ยประกบกันแค่นี้ก็ถือว่าเสร็จแล้วฝั่งนี้ก็เช่นเดียวกันจะมาลักษณะนี้ก็ประกบเข้าไปเขาจะมีสลักบริเวณด้านข้างนะครับซึ่งตัวด้านข้างเนี่ยจะเป็นสลักล็อกด้านในถ้าเกิดว่าคุณจะพับคุณจะต้องกดตัวเนี้ยกดลงนะครับกดออกนะกดออกคุณจะสามารถพับได้อย่างนี้นะครับถ้าเกิดว่าคุณจะใส่คุณก็กดเข้าไปแบบนี้เนี่ยอันนี้คือล็อกแล้วนะครับล็อกเสร็จแล้วก็จะได้แบบนี้โอเคเลยแน่นๆหลังจากนั้นก็สามารถที่จะใส่ของได้มันดูโอเคดีบิดได้เล็กน้อยนะครับหลังจากนั้นก็ปิดฝาเนี่ยครับมันดูง่ายๆแค่นี้เลยเห็นเขาขึ้นเหยียบได้ผมไม่แน่ใจว่าถ้าเขาขึ้นเหยียบมันจะแข็งแรงพอหรือเปล่านะครับเดี๋ยวผมจะลองขึ้นเหยียบให้ชมนะครับลองทดสอบขึ้นเหยียบครับดูว่าจะทนหรือเปล่านะครับผมจะลองประมาณนี้โอ้โหน่ากลัวนะแต่ก็โอเคยุบๆครับแต่เหยียบได้เนี่ยครับเหยียบได้สบายมากแต่ก็น่ากลัวเหมือนกันนะแต่ที่แน่ๆคือเขาไม่มีเสียงจะเป็นพลาสติกกึ่งยางเหนียวยวบได้นะครับแต่โดยรวมแล้วขึ้นยืนได้ครับยืนได้แบบตรงๆเลยนี่ผมขึ้นยืนอยู่นะก็โอเคครับฝาเหนียวดีเขาออกแบบมาให้เป็นชิ้นเดียวโดยที่ไม่มีการแตกหรือหักได้ขึ้นยืนได้ผมหนักประมาณ70กิโลก็โอเคครับยืนยันตามนี้สามารถใช้งานได้ดีเอามายืนยันรีวิวให้ชมประมาณนี้ด้านข้างก็จะเป็นฝาแบบนี้พอล็อกแล้วก็ดูแน่นหนาดีแน่นหนามากๆเหยียบได้สบายๆตรงนี้มีคำว่า Daily อยู่ด้วยนะครับฝั่งทางนี้แล้วก็ด้านล่างก็ค่อนข้างจะดูแข็งแรงดีนะครับเป็นด้านล่างที่เขาทำเป็นลอนมาให้จะได้ไม่ติดพื้นซะทีเดียวนะครับค่อนข้างโอเคมากๆก็เอามาฝากประมาณนี้สำหรับท่านใดที่กำลังมองหากล่องอยู่ก็ตัวนี้น่าสนใจครับลองวัดขนาดนะครับขนาดด้านข้างอยู่ที่ประมาณ19นิ้วหรือประมาณ48เซนแต่จริงๆแล้วรวมหูขอบตรงนี้ด้วยก็จะประมาณ50เซนนะครับส่วนความหนารวมๆกันก็จะอยู่ที่ประมาณ30เซนตามที่เขาเขียนสเปคไว้นะครับแล้วก็ตอนที่ตั้งเสร็จแล้วก็จะอยู่ที่ประมาณ25เซนความสูงจริงๆไม่ถึงครับประมาณ24เซนนะครับ
ก็เอามาฝากประมาณนี้ท่านใดที่ต้องการสินค้าผมรู้สึกว่าเขาทำออกมาได้ดีแข็งแรงเหนียวด้วยนะครับก็ยืนยันให้ประมาณนี้ถือว่าเป็นสินค้าที่น่าใช้อีกอย่างหนึ่งพกพาง่ายพับได้นะครับคุ้มค่าดีเหนียวดีผมขึ้นยืนแล้วรู้สึกว่าทนอยู่ได้นี่ก็โอเคแล้วนะถือว่าเอาไว้ให้เด็กยืนเด็กนั่งเอาไปนั่งแคมป์อะไรพวกนี้สบายๆนะครับผมมีใช้อยู่3กล่องนะครับทางซ้ายสุดสีเหลืองเทาแล้วก็ขวาสุดที่เป็นราคาถูกนะครับตอนนี้ตัวแรกเนี่ยสีฟ้ามันแตกนะครับหูมันแตกไปหนึ่งแล้วก็เลยซื้อสีดำมาแทนนะครับตัวสีดำค่อนข้างโอเคตัวสีดำยี่ห้อเดลีค่อนข้างแข็งแรงนะครับดูดีด้วยขนาดความสูงเท่ากันความกว้างก็ใกล้เคียงกันนะครับแต่ความยาวเนี่ยตัวเดลี่จะยาวกว่านะครับใส่ของได้เยอะกว่าซึ่งก็พอดีนะครับสามารถปิดได้ง่ายแล้วก็ประกอบได้ง่ายครับก็ใช้มือเดียวก็ได้นะครับหลังจากที่ประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เอากลับไปใส่ที่เดิมครับได้ขนาดความยาวมากขึ้นนะครับความกว้างเท่าเดิมความสูงก็เกือบเท่าเดิมนะครับก็พอดีให้เด็กเหยียบแล้วก็นั่งบริเวณเบาะหลังนะครับก็เอามาฝากสั้นๆประมาณนี้